ดีผมอาร์มนบและวันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ไขเสียงไม่สะท้อนนะครับให้ไปที่ตรงของ Windows 7 XP ก็ได้นะของผมเป็น Windows 7เนาะแต่ปรับเป็น XP ให้ไปที่นี่ที่ไปรูปลำโพงนี้มันจะขึ้นหน้าสปีกเกอร์ติ๊กไปที่ไมโครโฟนและปกติจะเป็นแบบนี้เนาะมันจะขึ้นแบบนี้อันนี้คือตัดเสียงพัดลมนะจนไม่ต้องไปยุ่งกับมันให้เรากดตัดเสียงพัดลมนี้คลิกนี้คลิก2อันนี้เสร็จครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณรับชมครับ